If they knew what they were doing, they wouldn't have done it. เพราะว่าถ้าพวกเขารู้ว่าพวกเขาทำอะไรพวกเขาจะไม่ทำ They're being deceived. They are in this side. They have been cut off from the full image of God. พวกเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือนะอยู่ในฝั่งนี้นะคะแล้วพวกเขาไม่ได้อยู่ในฝั่งที่ว่าเขาคือพระฉายของพระเจ้า Okay, so that's the direction I'm heading. I'm heading toward somebody hurts me, and I'm thinking, oh, I'm weak for you because you're so. I don't have to say that to them. นี่คือสิ่งที่ผมต้องการที่จะไปถึงจุดนั้นนั่นก็คือว่าคนหนึ่งทำร้ายผมแล้วผมไม่ต้องมารู้สึกเจ็บแต่ผมรู้สึกสงสารเขาว่าเขาถูกหลอก Okay, that makes sense, or maybe not. ทุกคน Question about that? มีคำถามไหมกับตัวอย่างที่ผมใช้ Would you be okay if we took a break now and then came back and just went through this? อยากพักตรงนี้ได้ไหมคะ กลับมา 12:05 นาทีค่ะทำการกัน 12:05 Okay. All right. อาจจะไม่ด่วนแต่เสียงที่ว่าเหมือนกับคอมถ้าเกิดเราเสียงตลอดใช้เสียงว่าเอาแว่นไปเค้กสีชมพูเว้ยแต่ตาหวานเปรี้ยวแล้วโยนทิ้งอีก Do you want me to go ahead and go? Yes. Yeah, we good? Okay. Yes, please. All right. By the way, I really like the verse, well, at least the parts of the verse that you're having to memorize, Colossians 3. ผมเองอยากจะบอกว่าชอบความคำที่ท่องจำที่พวกคุณต้องท่องจำสัปดาห์นี้นะคนละสี He is the image of the invisible God. Right? พระองค์ทรงเป็นอะไรนะพระฉายของพระเจ้าผู้ทรงไม่ปรากฏ Jesus is the image of the invisible God. พระเยซูทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ทรงไม่ปรากฏ Image of God, right? And now we can see him. พระเจ้า And that we're just talking about. That's you. และนั่นคือสิ่ง You ที่ are เรา the กำลัง image พูด of ถึ the งนะคะ invisible ก็คือ God. ว่าพวกคุณคือพระฉายของพระเจ้าคุณ So in Hebrews, he says, ในพระธรรม Hebrews 1, he says the Son, in Hebrews 1, if you want to look at that, it's kind of a good one to just cross-reference here with your thing in Colossians 3. Hebrews 1, verse 3. บทที่1ข้อที่3ในพระธรรมฮีบรู Hebrews 1, verse 3. English says, the Son is the radiance of God's glory and the exact representation of His being. พระบุตรเป็นอะไร พระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนพระสิริของพระเจ้าและทรงมีสภาวะเป็นคุณเดียวของพระองค์และทรงกระดูกโลกไว้ด้วยพระบำบัดอันทรงฤทธิ์ของพระองค์และพระองค์ได้ทรงทำมาผ่าแล้วก็ได้ประทานน้ำเรื่องต่อพระเจ้าบุญบน So Jesus is doing the very thing that we're supposed to be doing. นะพระเยซูนั้นทรงทำสิ่งนะคะเดียวกันกับที่เรานั้นจะทำ He is radiating นะพระองค์ the glory of God. It's just coming out of it. เป็นแสงสะท้อนนะเป็นออร่า The image, he's the exact representation, right? The image of God is in him and he's oozing out the glory. แล้วบอกว่าพระองค์เป็นพระฉายของพระเจ้าเป็นแบบเป็นพิมพ์เดียวกันเลยกับพระเจ้านะคะที่สะท้อนออกไปนะคะ That's what you are. และนั่นคือคุณเป็นแบบพระองค์นั้น That's why they call him the firstborn of many brothers. We're all following in his place. นี่คือความหมายของคำว่าพระองค์จึงเป็นบุตรหัวปีของลูกๆทั้งหลายของพระองค์ Okay, let's look at some expectations. เรามาดูกันนะคะถึงความคาดหวังต่าง Question is, what do you expect from others without knowing it? ๆคำถามก็คือว่าความคาดหวังอะไรที่คุณไม่รู้ตัว All right, so we have what we're calling here unspoken expectations. เราบอกว่าความคาดหวังที่เรามีแต่เราไม่เคยพูดถึงมัน
You guys had a bunch of unspoken expectations when you walked into this room. นะเราทุกๆคนที่นี่มีความคาดหวังนะคะที่เราไม่ได้พูดออกมาให้ใครรู้เมื่อเราเดินเข้ามาในห้องนี้ What's it going to be like? นะอย่างเช่นว่ามันจะเป็นแบบไหน Who are these people and what are they going to be like? นะคนแต่ละคนที่นี่จะเป็นใครบ้างแล้วเขาจะเป็นแบบไหนบ้าง We have unspoken expectations in all of our different relationships. นะคะเรามีความคาดหวังที่เราไม่ได้พูดออกมานะคะจากความสัมพันธ์กับคนต่างๆ So we have them obviously with friends. กับเพื่อน So when we say they're unspoken, it means I've never told this person that I expect this of them. ความคาดหวังที่เราไม่เคยพูดถึงนี้นะคะก็คือว่าคนคนหนึ่งที่เรารู้จักแต่เราไม่เคยบอกเขาว่าเราคาดหวังอะไรจากเขา So what do you expect from your friends? ดังนั้นเองคุณคาดหวังอะไรจากเพื่อนที่คุณคบอยู่ What do you expect from them? คุณคาดหวังอะไรจากเขา So our last hour, you're going to have to do a little bit of thinking though in this one. นะคะ What do you expect from your friends? นะคะอยากให้ทุกคนตอบคำถามด้วยนะคะคุณคาดหวังอะไรจากเพื่อน Do you have any expectations about how they're going to treat you? คุณมีความคาดหวังไหมนะคะว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไง เข้าใจเขาต้องเข้าใจเรา I want them to understand me You want them to know, okay? I have an unspoken, my friends don't know this because I didn't tell them. It's unspoken. นะคะมันเป็นความคาดหวังที่เราไม่เคยพูดไม่เคยบอกนะคะ But I want them to understand me. แต่ว่าในใจของเราคิดกับตัวเราเองบอกว่าอยากให้เพื่อนเข้าใจเรา Okay, any other มี things that you think about that you kind of expect your friends to, they should just know that, shouldn't นะ they? คะคนอื่นล่ะคาดหวังอะไรจากเพื่อนแต่ไม่เคยบอกเขาคาดหวังอะไรอีกคะ Like what? Sincerity Okay? Should be sincere. นะ They're not trying to deceive me. นะคะไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะคบกับเรา They're going to be nice to me. เราหวังว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักกับเรา I'm hoping they're going to be nice to me, yeah? ใช่ไหมเรามีความคาดหวังว่าเพื่อนของเราจะน่ารักกับเรา Are they going to hurt my feelings? no ก็เพื่อนของเราจะทำให้เราเจ็บไหม Just thinking no, they shouldn't try to hurt my feelings. นะคะก็แสดงว่าการบอกว่าไม่นะคะดังนั้นความคาดหวังของเราก็คือว่าเรามีความคาดหวังว่าเพื่อนเรานะจะไม่ทำให้เราเจ็บ Have any of you had friends and you did hurt their feelings? นะคะแล้วใครบ้างที่นี่มีเพื่อนแล้วเพื่อนทำให้เราเจ็บนะคะ I'd like it if it wasn't, but yeah. ก็เราจะดีใจมากเลยถ้าเขาไม่ทำให้เราเจ็บนะ But my culture is a bit different. Like, the more like to people it looks like we're abusing each other, but to us it's like it just shows a closeness of relationship because we feel that we can basically call our friend whatever we want. So like, I want to say. Yeah, I'm familiar. Yeah. So we're talking about. I don't know. Did you translate? No. Okay. So what we're saying is that sometimes cultures, if we're being friends, บางครั้งโดยบางวัฒนธรรมก็ต่างกัน friends in different cultures treat each other differently. เพื่อนนะคะในแต่ละวัฒนธรรมเขาจะมีเขาเรียกความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนกัน So a friend of mine, Paul, you guys know Paul Wilcox? คุณรู้จักพอลวิลค็อกซ์ใช่ไหมคะ So I'm at. He's an Aussie, obviously. เขาก็เป็นคนออสเตรเลีย So I'm preaching at the International Church one time. ครั้งหนึ่งก็ผมเทศนาอยู่ที่คริสตจักรนานาชาติ To be honest with you, I don't remember what I said. I said some joke about Aussies. แล้วผมก็จำไม่ได้ผมพูดอะไรแต่ว่าผมพูดตลกเกี่ยวกับคนออสเตรเลีย As soon as I said it, แล้วผมก็เริ่มพูดไป I thought, man, that wasn't very nice. แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่น่าพูดเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี But this is while everybody's right. This is in the middle of a sermon thing. ก็ตอนนี้มันเพราะว่ามันอยู่ในที่ประชุมใหญ่เนาะ Anyway, so later on, I'm talking to him. ตอนหลังผมก็ไปคุยกับเขา I said, oh, I'm so sorry. I should never have said that. แล้วผมบอกว่าขอโทษด้วยผมไม่น่าจะพูดแบบนั้น He says, no, that was good. พอก็บอกว่าไม่เป็นไรดีมากเลยพูดไปเถอะ Yeah, that's how we do it. We make fun of each other all the time. That's how we get close. ว่านั่นแหละวัฒนธรรมอ
อสเตรเลียของแท้เลยก็คือว่าเขาจะพูดแดกดันพูดกันไปพูดกันมายิ่งแดกดันกันเท่าไหร่นี่แสดงว่ายิ่งสนิท That is a very different culture even than my wife's culture. นะอันนั้นเป็นวัฒนธรรมที่มันจะเข้าไม่ได้กับวัฒนธรรมภรรยาผมเลย If I make fun of her in front of other people, oh baby, it's not good. ถ้าผมแดกดันหรือพูดประการใดที่ทำให้แบบภรรยาผมต้องเสียหน้าเนี่ยโอ้จะต้องเกิดเรื่องร้ายกับผมแน่ So with my friends, having unspoken expectation changes when you're in different cultures. นะคะดังนั้นเองความคาดหวังที่ไม่ได้พูดออกมานี้นะคะก็จะต่างกันไปขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมไหน So if we're with YWAM people, เรานี่อยู่ในกลุ่มของวัยแหวน what kind of unspoken expectations ความ might you คาดหวั have? งที่เราไม่ได้พูดออกมานั้นมีอะไรได้บ้างคะ Certainly the cross-cultural thing. แน่นอนนะจะต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าหลากหลายวัฒนธรรม If I'm an Aussie ถ้าผมเป็นคนออสเตรเลีย and I want to know an answer to something, และผมอยากที่จะได้คำตอบสำหรับคำถามที่ผมถามไป maybe I want to know how Long feels about something. ผมอาจจะถามลองว่าลองรู้สึกยังไงกับบางเรื่อง If I'm an Aussie, I want to ask you, so how do you feel about that? นะถ้าผมเป็นคนออสเตรเลียผมจะถามลองว่าลองรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ And I want you to tell me exactly how you feel about และ that. ผมอยากให้ลองนี้พูดออกมาแบบตรงๆเลย Put drong. But you're in Thai culture, แต่ว่าคุณเป็นคนไทย and Thai culture doesn't do that. คุณเป็นวัฒนธรรมไทยคนไทยเวลาตอบเขาจะไม่ตอบอะไรแบบนั้น You guys got to go around the bush a couple of times. คนไทยก็จะพูดแล้วก็จะเลือกภาษาให้มันแบบว่าอ้อมหรือภาษาแบบว่า Right? If you say it and it's something kind of harsh, ถ้าคุณพูดแล้วคุณคิดว่าคุณพูดแบบกระด้างเกินไป you don't want to hurt anybody's feelings. You might, well, he's the only Aussie here. You might hurt my feelings. คุณก็จะรู้สึกว่าคุณอาจจะทำให้คนอื่นเจ็บใจคุณก็จะไม่พูดมีแต่คนออสเตรเลียที่จะรับคำพูดกระด้างได้ The whole YWAM thing is just full of all kinds of possibilities and conflicts of every นะคะ kind. ดังนั้นอยู่ในวัยแวมเนี่ยจะมีความขัดแย้งนะคะในเรื่องความเข้าใจกันเยอะมากนะคะ When you think about it, if you're not married, for a husband and wife, what might be any unspoken expectations that could cause problems? หลายคนที่นี่ยังไม่แต่งงานแต่ว่าสมมุติว่าในชีวิตสมรสล่ะสามีกับภรรยาอะไรคือความคาดหวังที่เราไม่ได้พูดออกไปกับคู่สมรสของเรา The list is long. Yes. What could possibly go wrong if you some expectation that you have? Let me just say it this way. What if Barb grew up in a family where the men always took the trash out? ยกตัวอย่างนะคะถ้าคุณบ้านเนี่ยโตมาในครอบครัวที่ผู้ชายนะจะช่วยเหลือเอาถุงขยะเอาขยะเนี่ยออกไปทิ้งนอกบ้าน And maybe I grew up in a family where the guys didn't take out the trash. แล้วก็ผมเองเติบโตมาในครอบครัวที่ผู้ชายไม่ต้องไปเก็บขยะเอาขยะออกไปทิ้ง But I don't know that about her. แต่ว่าผมแต่งงานกับเธอผมไม่รู้ว่านี่คือวิธีที่เธอคาดหวัง All of a sudden she's mad at me. แล้วอยู่ดีๆเธอก็ไม่พูดไม่จาแล้วก็โกรธผม I'm like, what? What did I do? แล้วผมก็ถามว่าผมทำผิดอะไรเหรอ You're supposed to take the trash out. เขาก็บอกว่าคุณต้องเอาขยะไปทิ้งสิ Says who? ใคร Who says I have to take the trash ใคร out? บอกให้ทำเหรอฮะต้องทำเหรอ Well, that's what I grew up with. All the men, that's their job. It's the male's job to take out the trash. ก็ครอบครัวของฉันตั้งแต่ฉันเด็กจนโตมาเนี่ยผู้ชายในบ้านเขาเป็นคนที่จะต้องเอาขยะออกไปทิ้ง Well, I didn't. เพราะว่าบ้านผมไม่ได้ทำอย่างนั้น So pretty soon we have to start talking about our expectations. ดังนั้นเองในเวลาต่อมาเราจะต้องมานั่งลงแล้วก็คุยกันว่าคุณคาดหวังอะไรกับผม Would we have the same expectations for the neighbors as we would for our YWAM people? เรามีความคาดหวังนะจากเพื่อนบ้านของเราเหมือนกันกับที่เรามีความคาดหวังกับคนในวัยแบบด้วยกันหรือเปล่า What do you think? Any expectations you'd have from your neighbors? เรา
มีความคาดหวังอะไรจาก at เพื่อน least ได้ 4 times a year. 4 times a Then year. the neighbor is going to have a barbecue at least 4 times a year. แต่ว่าอยากให้เขาทำบาร์บีคิว4 ครั้งต่อปี Any other things? Any expectations you would have of your neighbors? In Thailand, how does it ใน work? ประ House เทศ to ไทย house? นะคะเราคาดหวังอะไรจากเพื่อนบ้านของเราคะเราจะมีความคาดหวังไงกับเพื่อนบ้านของเราเป็นหูเป็นตา They kind of watch our back They watch your back. Okay. So, like if you leave for the weekend, they'll watch over your house or เว what? ลาเขาอาจจะไม่อยู่วันเสาร์อาทิตย์เราช่วยเป็นหูเป็นตาดูบ้านเขาให้หน่อย Okay. Okay. Yeah, we've got good neighbors like that are out. They always know when we're gone. เรามีเพื่อนบ้านแบบนั้นว่า Just sneak เขา it รู้ away รู้ now. หมดเลยว่าเวลาไหนเราไม่อยู่บ้าน Yeah, we're always kind of keeping track. แล้วเขาก็คอยมาสอดส่องดูแล So I also have another neighbor who we have a really tall tree. แล้วเราก็มีเพื่อนบ้านที่บ้านเขามีต้นไม้ต้นสูง He's going, yeah, really tall tree there. เขาก็บ That อก might, in a big wind, might blow over and crash my house. เขาว่าโอ้ต้นไม้สูงจังเลยเนาะถ้าเกิดมีพายุวันไหนแล้วต้นไม้ล้มมาทับบ้านผมนะ So what was his unspoken expectation? นะคะแล้วความคาดหวังนะคะที่เขาไม่ได้พูดออกมานั่นคืออะไรบอกว่า What do you think? ให้ตัดต้น ไป ไม้ ตัดต้นไม้เถอะ เออ บ้านผมไม่ปลอดภัย He didn't tell me right out. He Không biết didn't cười. say, you need to cut that tree down. เขาไม่เคยพูดตรงๆนะ But his unspoken expectation was, you probably need to cut the tree down. นะแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา Trim it. มันมีความคาดหวังที่ซ่อนอยู่นะคะ อยู่ ในสิ่งที่เขาพูดกับผม I did, yeah. It's about ready again. แต่เขาก็บอกว่าเราก็บอกว่าคุณน่าจะช่วยตัดต้นไม้ออกไปให้หน่อย So as a neighbor then, we get to decide how we're going to relate to this person and how he thinks about trees. นะคะดังนั้นเองเราในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านของเขาเราก็เลยต้องมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีนะคะเพื่อเพื่อนบ้านของเรา So one of the things that we need to think through has to do with different ways that we're going to look at expectation. นะคะเราก็ต้องมาดูเดี๋ยวว่าเราจะทำอย่างไรเราก็ต้องมารู้จักก่อนว่าความคาดหวังน่าจะมีอะไรได้บ้างในความสัมพันธ์แบบต่าง So some of the stuff is going to be formal in that you're actually going to write stuff down together, and some of it is informal, you just kind of know it between friends. ๆนะบางความคาดหวังเนี่ยนะกับเพื่อนนะคะเราอาจจะต้องมานั่งลงคุยกันนะคะทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ตกลงกันเขียนลงไปเลยด้วยหรืออีกบางความคาดหวังก็คือเป็นความเข้าใจแบบว่าเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างรู้นะคะ With my neighbor, it's going to be kind of informal. We're obviously not going to sit down and talk อย่าง about the กับ tree เพื่อน right บ้าน now ผม every นี่นะคะก็คือเราไม่ต้องนั่งลงแล้วก็มาเขียนลงไป เราคิดว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันนะต่างฝ่ายต่างรู้นะโอเค But it might come up in your friendships, how you treat each other. You probably need to keep in mind about whether it's... So here's the deal. If I have an unspoken expectation, นะคะยกตัวอย่างอันแรกก่อนเลยเราจะมาพูดถึงเรื่องของความคาดหวังในการที่เราคบเพื่อนนะคะเราก็จะต้องลงมานั่งคุยกันก็บอกว่าความคาดหวังของเราน่าจะเป็นยังไง so God expects me to be nice to him. ก็คุยกันการก็บอกว่าการอยากให้คุณเกรกเนี่ยเป็นแบบว่าทำกับปฏิบัติกับผมให้มันดีๆ But he never tells me. แต่ว่าเขาไม่เคยพูดออกมาให้ได้ยิน How is he... And let's pretend I'm not nice to him. แล้วสมมุติว่าผมก็ไม่น่ารักนะคะต่อการ Then does he have a reason to be mad at me? แล้วดังนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลได้ไหมให้การเนี่ยจะต้องไปโมโหให้เกรก We would think, you don't have a right to be mad at me unless... Because I don't know if you expect that from me. ในทางทฤษฎีนั้นก็คืออาจจะบอกได้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาโกรธผมเพราะคุณไม่เคยบอกผมว่าคุณคาดหวังอะไรจากผม Okay, is that if they're unspoken, if I've never told the person
but they're not doing what I want, what I think they ถ้าเกิ should ดว่า do. ความคาดหวังของเรามันเป็นความคาดหวังแบบที่เราไม่เคยพูดออกมาแล้วเรามีความคาดหวังนั้นกับเขาเขาไม่ควรที่จะทำสิ่งนั้นซึ่งคุณไม่ต้องการให้เขาทำกับคุณ You could say, well, that's not fair of me. I'm expecting them to do something and they don't even know they're supposed to do it. เพราะว่าอันนั้นมันจะไม่ยุติธรรมมันบอกว่าโอ้คุณไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นกับฉันเพราะว่าฉันคาดหวังว่าคุณจะไม่ทำอย่างนั้น That wouldn't be much different than if Tukta was up here and saying, inside, she's thinking, I expect those guys to memorize Colossians 3. นะยกตัวอย่างเช่นตุ๊กตาเนี่ยในความคิดของเขาออกมาที่นี่ฉันหวังว่าเขาเนี่ยจะจำข้อคัมภีร์โคโลสีได้ If all of a sudden it comes to the end of DTS and she says, or even whenever you're supposed to do this, tomorrow, do you guys have memorized? Can you guys tell me Colossians 3? แล้วก็อยู่ดีๆเลยนะคะตุ๊กตาก็บอกทุกคนตอนนี้ขอให้ทุกคนท่องข้อพระคัมภีร์โคโลสีออกมานะอันนั้นจะดีถูกต้องไหม Then you go, no, we didn't know we were supposed to. Oh, come on. You guys should know that. พวกคุณก็จะบอกว่าให้ท่องให้จำด้วยเหรอให้ท่องจำด้วยเหรอแล้วตุ๊กตาก็มีปฏิกิริยาว่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยทำไมคนที่จะท่องจำด้วยแล้วนะ She does a great job. Right? It's not fair. Tukta's got to tell you if she expects something from your behavior. มันไม่ยุติธรรมนะคะเพราะว่าเธอควรที่จะทำความหมายความว่าทำให้เข้าใจพูดให้เข้าใจชัดเจนว่าเธอมีความคาดหวังอะไรนะเพื่อคุณจะได้ทำตามนั้นได้ Right? So you know what this is like. Let's say within our friendships, we have the first 1 year's time together. Maybe you think you want to spend a little bit of time with this person. นะคะอันแรกเลยความคาดหวังในความสัมพันธ์กับเพื่อนของเรานะคะอันแรกก็คือเวลานะคะคุณคาดหวังแค่ว่าจะใช้เวลานิดหน่อยกับเพื่อน But they want to spend a lot of time. แต่ว่าเพื่อนของคุณคนนั้นมีความคาดหวังกับคุณว่าอยากใช้เวลากับคุณมาก Well, if you don't ever talk about it, ๆแต่ว่าคุณสองคนไม่เคยคุยกันตกลงกัน there could be hurt feelings. แล้วมันก็ทำให้รู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการก็รู้สึกเสียใจ Permission to use your stuff. แล้วก็เหมือนกับว่าการใช้สิ่งของเพื่อนของเรา In some cultures, if you have your stuff there and I'm your friend, I can use anything I want. ในบางวัฒนธรรมนะคะคุณเป็นเพื่อนฉันของคุณก็เหมือนของฉัน And some cultures say, I'm happy for you to use them. You need to ask me first. แต่ว่าในบางวัฒนธรรมเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนกันของฉันเธอใช้ได้แต่ก่อนใช้ขอฉันก่อน Okay? But if all of a sudden his highlighter's gone, แต่ and ว่า he's going, where's my highlighter? นะอยู่ดี Oh ๆ yeah, you weren't using it, so I decided I'd use it. ปากกาก็ของเราก็หายไปแล้วก็หายปากกาหายไปไหนเพื่อนก็บอกว่าเหรอก็ไม่รู้ก็เอามาใช้ Some people might be thinking, you have to ask, of course. I expect you to ask me first. I don't mind, but you have to ask. บางเพื่อนก็จะบอกว่าโอ้คุณน่าจะขอก่อนนะฉันอยากให้คุณขอก่อนฉันคาดหวังให้คุณขอก่อนเดี๋ยวจะเอาไปใช้ Okay, so even for YWAM, I don't know what kind of I assume in your manual you have all kinds of expectations. นะคะ Right? ในวัยแหวมความคาดหวังนะคะในกลุ่มวัยแหวมคุณคงมีในหนังสือคู่มือของคุณ Right? We do the same with our kids. If they're young, we have an expectation they're going to put away their toys. นะคะในพ่อแม่กับลูกๆเราก็มีความคาดหวังเนาะเราอยากเห็นลูกของเราเล่นอะไรแล้วไม่ทิ้งให้พ่อแม่เก็บพอลูกเอาออกมาเล่นเองอยากให้ลูกรู้จักเอาไปเก็บเป็นที่เป็นทาง But between a mom and a dad, they may have a different idea about putting away the toys. แต่ว่าระหว่างพ่อกับแม่เองอาจจะมีความคาดหวังต่างกันด้วยในการที่ลูกเนี่ยจะเก็บของเข้าที่ Maybe the mom says, I think that they should put away their toys before they do the next thing. นะคะแม่ก็อาจจะคิดว่าเวลาลูกเล่นของเล่นให้เล่นทีละอย่างเล่นเสร็จแล้วเบื่ออันนี้เอาไปเก็บก่อนแล้วก็หยิบอันใหม่ออกมาเล่น And the dad says, I don't really care. ก็สำหรับพ่อก็ไม่สนใจลูกอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเก็บหรือไม่เก็บก็ไม่เป็นไร If we don't ever talk about it, แต่ว่าถ้าพ่อกับแม่ไม่เคยคุยกันว่าจะใช้กฎอันไหนในบ้าน we're going to have some problems. เราก็จะเกิดปัญหาในบ้าน Okay, so here's something here for you guys that are moving toward getting married. นะคะอั
อันนี้นะคะเป็นบางอย่างที่จะให้เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เตรียมตัวจะแต่งงาน We did a thing like this with Johnny เรา and Tukta. ทำเรื่องนี้นะคะให้กับจอห์นนี่แล้วก็ตุ๊กตา Okay? So we gave them these expectations. This one was here. So here's the category is what are your expectations about children? นะคะคนที่เตรียมตัวแต่งงานผมก็ให้เขาทำอย่างนี้ก็คือความคาดหวังว่าความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกเอาเป็นแบบไหน And we'll just go down here. What about time with family? What's your expectation? แล้วก็ต่อไปก็คือการใช้เวลาระยะเวลายังไงกับครอบครัว What would it be for your devotions and prayer? แล้วก็การใช้เวลาเกี่ยวกับจะใช้เวลากับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า Right? Living situation and chores around the house. แล้วก็การใช้ชีวิตภายในครอบครัวอยากที่จะเป็นแบบไหนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการแบบว่าทำงานบ้านจับจ่ายซื้อของใช้ภายในบ้าน So we would give them a list of some things and then a bunch of empty. You write in your own expectations. นะคะเราก็จะช่วยให้คำแนะนำกับคนที่จะเตรียมตัวแต่งงานนะคะให้คิดถึงความคาดหวังนะคะในด้านต่างๆให้ตัวอย่างไประดับหนึ่งแล้วก็จะมีช่องว่างเหลืออีกให้พวกเขาไปเติมในด้านอื่นๆในชีวิตครอบครัวที่เขากำลังจะสร้างร่วมกัน So let's say for you two, what we would do is we would give one sheet to Ben's and one sheet to Mark. สิ่งหนึ่งที่เราทำนะคะสมมติเบนกับมาเราก็จะให้ชีทหนึ่งกับเบนชีทหนึ่งกับมาแล้วก็ให้เขาแยกไปทำกัน And Ben's would have to fill out hers and not talk about it to Mark. แล้วก็เบนก็ต้องไปทำเองส่วนตัวมาก็ไปทำส่วนตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน So let's pretend that this is Ben's here, okay? แล้วยกตัวอย่างเช่นสมมติเอาเบนเป็นตัวอย่าง Under the children part, Ben's writes, I'd like to have 3 kids and adopt 2 more. นะแล้วก็เบนอาจจะบอกว่าฉันอยากมีลูกของเราเอง3 คนและเราอยากที่จะรับเลี้ยงลูกบุญธรรม2 คน Now when they do get together, เวลาที่เขากลับมาคุยกัน then they read each other's thing. 2 คนก็จะอ่านนะคะในความคาดหวังของอีกฝ่ายหนึ่ง Now Mark's got to decide how he feels about that. แล้วก็มาร์คก็จะต้องตัดสินใจว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับความคาดหวังของเบนซ์ We give him 3 options. แล้วเราก็จะให้เขามีchoice 3 choice So the first one is no sweat, which is it's not a problem. Yes, ว่า yes. อันแรกก็คือว่าโอเคนะคะประนีประนอมยอมได้ Next one is okay. Let's discuss that. นะคะอันที่2ขอใช้เวลาคุยกันไปเรื่อยๆ The next one is my first response is no way. There's no way. I can't do it. อันช่องที่3ก็คือณเวลานี้เนี่ยขอให้คำตอบว่าคงเป็นไปไม่ได้ Okay, so let's say Mark says, all right, no sweat on the first one. The next one, though, is time with family. อันแรกสมมติว่ามาร์คบอกว่าโอ้ไม่มีปัญหาโอเคข้อที่2ต่อมาก็คือแบบเรื่องการใช้เวลาด้วยกันล่ะ Ben says, well, my family's big and we're always together all the time. เบนซ์ก็บอกว่าเบนซ์มาจากครอบครัวที่ใหญ่นะคะเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา I know you like privacy. ก็รู้ว่าคุณชอบเวลาส่วนตัว I'll commit to talking to you before I invite everybody over. ฉันก็เลยบอกว่าจะให้เวลาส่วนตัวกับใช้เวลาส่วนตัวกับคุณก่อนช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่เราจะให้คนอื่นๆด้วยในครอบครัวมาอยู่ด้วยกันกับเรา So Mark, he puts it, okay, I'll discuss that. แล้วก็คุณม้าก็บอกว่า I'm not sure how I feel like about that. I don't want all the family over all the time. นะขอคุยกันไปเรื่องเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะปรับตัวได้ไหมที่จะต้องมีคนอื่นมาอยู่ล้อมรอบเราตลอดเวลา Okay? So let's say even with the family we have a living situation. ต่อมาการใช้ชีวิตประจำวัน Ben says, let's make this Mark's, huh? Mark says, I would rather not live with our families or with our parents. ค่ะเพราะว่ามาร์คอาจจะบอกว่าเราต้องแยกบ้านนะเราไม่อยู่กับครอบครัวพ่อผัวแม่ผัวหรือว่าพ่อตาแม่ยาย Ben says, no way, I want to live with my folks. เบนบอกว่าไม่ได้นะฉันอยากที่จะอยู่กับพ่อกับแม่ของฉัน All right, so we got a problem here. เรา
ก็จะเห็นว่าเริ่มที่จะมีความไม่เห็นด้วยแล้ว Okay? So anyway, we just start moving through. If we're getting ready to get married, we need to think through some stuff before we do it. ดังนั้นเองถ้าใครก็ตามคิดที่จะแต่งงานนะคะเรามีช่วงที่ว่าเตรียมแต่งงานนะคุณก็จะต้องคิดถึงรายละเอียดพวกนี้ก่อนนะ All right. So we have the unspoken ones. นะคะดังนั้นเองอันแรกก็คือความคาดหวังที่เราไม่ได้พูดออกไปนะคะ Let's say with Ben's and Mark, we never talked about this one here. นะคะสมมติว่าเบนกับมาร์คแล้วเราไม่เค Or ย let's say here with the family over all the time. เราไม่เคยพูดในประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราให้ครอบครัวของเรานะคะมาใช้เวลากับเรา So it's unspoken. Ben's never said, I like my whole big family over all the time. สมมติว่าเราไม่เคยคุยในประเด็นนั้นด้วยกันมาก่อนนะคะแล้วก็ครอบครัวของเบนเนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันกับครอบครัวของเบนกับมาร์คตลอดเวลา Now all of a sudden they're over all the time. และตอนนี้เขาก็เริ่มชินเริ่มติดแล้วก็มาทุกวันเลยแล้วก็เริ่มจะอยู่ด้วย And we know that all that would do is cause all kinds of problems. แล้วก็เราก็รู้ว่าปัญหาต่างๆก็เริ่มพอกพูนขึ้น You never said you were going to have your whole family over here all the time. It was unspoken. You didn't say. ปัญหามาแล้วนะคะก็เริ่มบ่นว่าโอ้ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณเนี่ยจะให้ครอบครัวของคุณมาเยี่ยมเรามาใช้เวลาแล้วอยู่บ้านเราตลอดทั้งวันแบบนี้ทุกวัน The other possible problem has to do with unfulfilled expectations. อีกปัญหาหนึ่งก็คือความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนองนะคะ So this first one is like, what are you doing? นะคะความคาดหวังที่ไม่เคยพูดนะคะเราก็จะมีปัญหาว่าคุณทำอะไรของคุณน่ะ But this one, unfulfilled, we're just kind of like, I'm just sad. I'm just kind of at a loss. I don't know what to do. ความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนองผมว่าเสียใจจังเลยทำยังไงกับชีวิตต่อไป You said that you'll commit to talking to me before you invite everyone over, and that's not happening. นะเพราะว่าเราตกลงกันบอกว่าก่อนที่คุณจะเชิญใครมาบ้านของเรามาใช้เวลากับเราเราสองคนต้องมานั่งลงคุยกันก่อนแต่คุณไม่เคยทำอย่างนั้นคุณเชิญเลย We would say that's an unfulfilled expectation. เราจะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนอง Okay? All right, so we want to go through a quick thing here to kind of get us thinking about how do we solve some of these problems. และอันนี้เราจะมาดูกันนะคะถึงว่าวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ Okay? We want to start with knowing what these expectations are. การแก้ไขปัญหาก็คือเราจะต้องหาก่อนว่าความคาดหวังนั้นคืออะไร We want to talk about it. นะเราจะหาได้ยังไงเราก็จะต้องคุยกันนะคะเพื่อที่จะได้รับคำตอบถึงความคาดหวัง The DTS staff talks with you guys all the time. This is the expectation. Be here at this time, wear these clothes, do this stuff. ผู้นำ DTS นะคะสตาฟทุกคนก็พูดกับเราตลอดเวลาความคาดหวังก็คือว่าทุกคนนะพักกี่นาทีอยากให้กลับมากี่เป็นเวลาเท่าไหร่ต้องทำอะไร Okay, we want these expectations to be realistic. They should, not crazy expectations, ต่อ but ไป they're good. นะคะเมื่อเราหาความคาดหวังแล้วเราก็ต้องมาทำรายละเอียดก็คือความคาดหวังนั้นนะคะก็คือว่าต้องเป็นความคาดหวังที่ทำเป็นจริงได้ We also want to know if we can discuss them later on. นะคะและเราก็อยากที่จะสามารถที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความคาดหวังนั้นได้ในเวลาภายหลังด้วย Okay, so now we've got some expectations. แล้วก็ตอนนี้เราได้ความคาดหวังแล้วใช่ไหมเรามีความคาดหวัง And in our expectations, we know that, whatever, Jew has certain responsibilities, นะ and V has certain responsibilities, right? We all know what we're supposed to do. เมื่อเรารู้แล้วว่าคาดหวังอะไรก็เท่ากับจะรู้ด้วยว่าจูมีหน้าที่อะไรวีมีหน้าที่อะไร And when we do that, it brings just a nice stability. นะคะเวลาแต่ละคนรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็จะทำให้เกิดความมั่นคงนะคะ
And that's great. That's where we want to be. Nice, stable, everything's working good. We like it. เราก็อยากอยู่ในความมั่นคงนี้เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างดี The difficulty is that we know there always is going to be change. แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือว่าเรารู้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลา Okay, so it moves to a thing called a pinch, just a little pinch. นะคะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการที่เราถูกหยิกนะคะถูกหยิกถูกสะกิด So for Mark and Ben's, we're using them still. All of a sudden, all these people are at the house all the time. It's not what I wanted. It causes a pinch. นะคะยกตัวอย่างเช่นเบนซ์กับมาร์คนะคะในที่สุดกลายเป็นว่าญาติพี่น้องมาเยี่ยมบ่อยถี่เกินไปแล้วก็มาร์คไม่รู้นะคะแล้วก็มาร์คก็เลยเริ่มที่จะสะกิดแล้วนะคะ Okay, so what I want to do is I can make a choice here. I can make it worse, or I can go back to expectations. Let's think through this again. แล้วก็เมื่อถึงช่วงเวลาสะกิดแล้วนะคะก็คือช่วงเวลาที่เรามีทางเลือกแล้วเราจะเลือกทำให้เรื่องนี้มันแย่สถานการณ์มันแย่ไปกว่าเดิมหรือเราจะกลับไปพูดกันถึงว่าความคาดหวังเดิมคืออะไร We want to do this as quick as we can. เราอยากจะจัดการนะคะเมื่อสะกิดแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด We don't want to allow it to go into this is disruptions or what essentially just means everything is bad. I'm really angry. นะคะเพราะว่าเราไม่อยากที่จะปล่อยให้เหตุการณ์หรือสถานการณ์นะคะเป็นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดนะคะมันเหมือนกับว่าสะสมมามากๆก็เกิดกลายเป็นแบบระเบิด Okay, our hope would be as we head into this disruptions, we'd still think, no, we need to go back to expectation. นะถึงแม้ว่ามันเหมือนกับว่าเราถูกรบกวนแล้วมันเหมือนกับระเบิดเวลาแล้วเราอย่าปล่อยให้มันระเบิดนะคะถึงแม้ในช่วงระเบิดเวลานี้เราก็จะสามารถรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ก็ยังแก้ไขทันกลับไปคุยกันใหม่ว่าเคยคาดหวังยังไง If we don't, we're going to go into this crunch. นะคะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ยอมกลับไปคุยกันถึงความคาดหวังอีกแล้วก็ตอนนี้แหละระเบิดเวลานะคะมันก็จะไปสู่จุดที่เกิดการระเบิด Okay? What it means, what do we do when we get so bad? นะคะแล้วบอกว่าเราจะทำยังไงล่ะถ้ามันเกิดระเบิดออกมาแล้วนะคะ When it's that bad, one thing that happens sometimes สิ่งหนึ่งที่ is นะคะ it's just get out. I'm just going to get out of the relationship. นะคะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เกิดระเบิดออกไปแล้วนะคะก็คือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอยากจะแยกตัวออกไปแล้วเราอยากที่จะออกไปจากสถานการณ์นี้ Right? So what that means for Mark and Ben's in a marriage would be divorce. I mean, totally you're out of the relationship. อยากจะออกจากสถานการณ์นี้แล้วสำหรับผู้ที่แต่งงานกันแล้วก็คือการที่บอกว่าแยกทางกัน With friends, which happens a lot, when it gets so bad, we just never talk to the person again. ถ้ากับเพื่อนนะคะถ้าเกิดว่ามันระเบิดแล้วนะคะก็คือว่าต่อไปก็ไม่คบกันอีกไม่คุยกันอีกแล้ว I have to know how many, particularly ties, but everybody, how many have had friends that things got broken, lost face, and it got so bad you stopped being friends. มีใครบ้างในที่นี้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะไทยหรือชาติใดก็ตามนะคะที่เคยมีเพื่อนแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ในที่สุดแล้วเหตุการณ์นำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายมากนะคะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้คุณไม่คุยกับเขาอีกแล้ว Anybody have anything like Do you that? mean like forever or Pretty much forever. Pretty much forever. นะ Right? แต่ว่าไม่เคยคุย Anybody กับ have เขา that อีก problem? เลยใครเคยมีเพื่อนแบบนั้นบ้าง I've had this with Thai friends as well. นะคะผมเองก็มีปัญหากับเพื่อนคนไทยเหมือนกันอย่างนี้ Not that it's only a Thai, but I see it a lot in ผ Thailand. มคิดว่าไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยที่จะเกิดสถานการณ์อย่างนี้แต่ว่าผมเห็นกับคนไทยนะเป็นอย่างนี้เยอะ This is what we want to avoid. When the crunch comes, we don't want to have this problem. เพราะว่าเวลาที่มีปัญหาจนมันระเบิดกันไปแล้วนะคะเราก็ไม่อยากที่จะให้มันมาถึงจุดนี้นะคะไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น The next thing we see a lot of, I've also had this with Thai friends. You stay in the relationship, but you kind of quit.
in it. นะฮะก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่ายังมีความสัมพันธ์อยู่แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่เอาอะไรกับไม่เอาอะไรกับความสัมพันธ์นั้นอีกแล้วมันจะเป็นภาพอย่างนี้ก็คือว่าเรามีปัญหากันเรายังเป็นเพื่อนหลังจากปัญหาเกิดขึ้นเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ว่าในความเป็นเพื่อนนั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว You withdraw from the other person. เราแยกเราให้ระยะห่างเกิดขึ้นนะคะ You smile at them occasionally, but you're not friends. You know you're not friends. เรายิ้มให้กันแต่เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนเหมือนเดิม Ben and Mark, เบนกับมาร์ค they stay married. เขาทั้งสองคนก็อาจจะยังแต่งงานกันอยู่ Maybe they stay married because of the kids. เขาอาจจะยังแต่งงานกันอยู่ได้เพราะว่ามีลูกเพื่อลูก But they don't really like each other แต่ anymore. ว่าเขาสองคนนั้นก็ไม่ได้ชอบหรือรักกันเหมือนเดิม Okay, we don't want to do that one either. และเราก็ไม่อยากที่จะไปสู่สถานการณ์หรือแบบนั้น It starts getting a little bit better. This is forgive, but you don't fix. นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ก็คือเรายกโทษให้กับกันแต่ว่าเราไม่ได้แก้ปัญหา We apologize and have forgiveness. เราก็คือพูดให้กันว่ายกโทษให้นะแต่ว่าเราไม่แก้ปัญหา But we never fix the root problem. What's the problem? เราไม่เคยแก้ปัญหานะคะเราไม่เคยไปพูดถึงว่าปัญหาคืออะไร And often it just keeps happening again. It's good, we got forgiveness, but it happens again, and then we do it again. มันก็เป็นเรื่องดีที่เรานะคะอภัยให้กับกันแต่ว่าก็ยังทำเรื่องเดิมๆแล้วเราก็บอกว่าเอายกโทษให้ And then finally, the one that we want แล้วก็ในที่สุดนะคะมาถึงจุดที่เราอยากที่จะเห็นเกิดขึ้น is restoration. นั่นก็คือการที่เรามาคืนดีกัน Right? We do the forgiveness piece. การคืนดีกันก็คือเราต้องให้อภัย Right? We do the forgiveness piece, but we also go back to expectations. แต่ว่าเวลาเรายกโทษให้กันแล้วเราจะต้องกลับมาที่ทำความเข้าใจความคาดหวัง And we find out what went wrong. เมื่อทำความเข้าใจแล้วเราก็มาหาว่ามันไปผิดพลาดตรงไหน And we probably are going to make new expectations. และเราอาจจะเหมือนกับว่าปรับหรือเปลี่ยนความคาดหวังนั้นให้เหมาะสมใหม่ Okay? So that we can move, as this one says, we want to change the expectation, we want to start over and go back to loving each เพ other. ราะว่าเราอยากที่จะพัฒนาขึ้นนะคะเราอยากที่จะเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็กลับไปสู่ความรักที่มีให้กับกันเหมือนเดิม One of the things that often comes up is it ever okay to separate? นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอนั่นก็คือว่าเพราะว่าTo separate. เพราะว่าเมื่อไหร่ที่จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไปได้ที่เราจะต่างคนต่างไปตามทางของตัวเอง And sometimes this comes up a lot with YWAM. นะคะหลายครั้งก็เกิดขึ้นบ่อยๆในวัยแหวน And we often say, well, probably the best thing is I need to continue to love you, but we have a different vision. So you continue your vision with God, I'll continue with mine, but I want to love you, I want to fix this so that we're in a good place. แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวัยแหวนก็คือเราอยากที่จะเหมือนกับว่ามาคืนดีกันเมื่อคืนดีกันเสร็จแล้วก็มองดูว่าคุณเองมีเป้าหมายอะไรผมเองมีเป้าหมายอะไรเราอยากที่จะคงความรักที่มีต่อกันเอาไว้นะแต่ว่าขอให้คุณได้เดินไปตามเป้าหมายของคุณและผมเดินไปตามเป้าหมายของผม Okay, so for us, this is where our heart with God needs to be in our expectations. นะคะสำหรับเราแล้วเราอยากที่จะให้พระเจ้าอยู่กับเราในเรื่องของความคาดหวังต่างๆที่เรามี I want to always remember who I am and remain in God's love, even if there's a conflict. นะคะถึงแม้ว่าในท่ามกลางความขัดแย้งนะคะเราจะต้องมีความรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราเป็นใครในพระเจ้าและพระเจ้าเป็นใคร Right? Which just simply means don't allow unspoken or unfulfilled expectations turn your love off. นะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราอย่าปล่อยให้ความคาดหวังที่เราไม่เคยพูดออกไปหรือความคาดหวังที่เราไม่ได้รับการตอบสนองนั้นเนี่ยทำให้เราบอกว่าเราจะปิดสวิตช์ความรักของเรา
We want God's truth to define who we are and เรา what we're doing. อยากที่จะมีชีวิตที่ให้พระคำของพระเจ้าเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา และกำหนดสิ่งที่เราจะทำ We don't want to live in fear and worry and shame and blame. We don't want to live in that. เราไม่อยากที่จะใช้ชีวิตของเรา มีแต่ความกลัวความกังวล หรือความรู้สึกขายหน้า หรือความรู้สึกว่าเราต้องไปโทษคนอื่น Okay? So we have this thing with God and continuing to love other people. นะคะเราก็ยังคงดำรงอยู่ในความสัมพันธ์กับพระเจ้า แล้วก็ในชีวิตมีความสัมพันธ์กับคนอื่น So it's about creating these agreed upon expectations and values ๆนะคะ whenever we can. แล้วก็เราก็พยายามที่จะสร้างความคาดหวังนะคะที่เหมาะสมนะคะด้วยความสามารถของเราอย่างดีที่สุด Okay, let's try this out. I realize we only have a little bit of time, but let's try this out anyway. นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ What I'd like for you to do in terms of what relationship to work on, if you could work in your outreach team. นะคะ How many outreach teams are there? มีเอาลิส Just ทีม two. กี่ทีมนะคะนี่ That's okay. That'll work. 2 ทีมก็โอเคนะคะให้ทำแบบฝึกหัดนี้ในทีมเอาลิสของเรา So if you could just get in your out, if we just can we just do it? Yeah, however you want to do this thing, just gather up, okay? 2 outreach teams, and want you to come up with some expectations for your outreach team. นะคะก็ให้แต่ละเอาลิสทีมนะคะร่วมกันคิดว่าเมื่อเราไปเอาลิสเรามีความคาดหวังอะไรในกลุ่มของเรา Please understand, it's just practice. I know that the leadership team here has expectations for you. ก็อยากที่จะบอกว่าอันนี้เป็นแบบฝึกหัดเท่านั้นเพราะว่าเมื่อคุณไปเอาลิสจริงๆเดี๋ยวผู้นำทีมเขาก็จะมีความคาดหวังให้กับแต่ละทีมด้วยเนาะแต่นี้ให้คุณคิดเป็นในทีมเอาลิสของตัวเองเป็นสมมุติแล้วกันนะคะไปเอาลิสมีความคาดหวังอะไร So just to kind of give you an idea, I'll leave this up. You're kind of reminded, okay, on our outreach team, I need to come up with some kind of what are my these are categories. So if I'm on an outreach team, maybe it is how are we going to treat each other is one of the things. แล้วก็จะให้ทำเป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะก็คือในช่องหนึ่งก็เขียนว่าความคาดหวังนะคะยกตัวอย่างเช่นหัวข้อหนึ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวต่อกันยังไงนะคะ Okay, and then you guys decide what would our expectations be about how we treat each other when we're on outreach. นะคะในแต่ละกลุ่มก็คุยกันนะคะว่าเวลาเราออกเอาลิชเราต้องปฏิบัติต่อกันยังไงนะคะ Okay? Questions? คำถามมีไหม All right, give it a shot. Go for it. Shot. เข้าไปในกลุ่มเอาลิชของเรานะคะ